ตกเหวสวัสดค่ะวันนี้น้ำเยอะมากเลยโอ้นี่ยังไม่เคยมาตรงนี้ต้องไปอยู่ตรงโน้นหรือเปล่านะต้องไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าก็ได้เดี๋ยวเขาก็จะประกาศแล้วว่าจะขึ้นเลย